สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นยางรถยนต์เก่านะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วที่นี้จะทำเป็นลักษณะของอ่างล้างมือกันนะครับใช้ในครัวเรือนกันครับเป็นยางรถยนต์ครับแล้วก็ประกอบด้วยวัสดุต่างๆในการทำครับโอเคครับติดตามชมนะครับ